นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกเราอีกครั้งการ reaction นะครับผมพี่แฮมหายไปนะมีคนถามว่าพี่แฮมจะ reaction เรื่องลับปุ๋ยหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามีคนถามว่าแบบเห็นพี่แฮมหายไป6 สัปดาห์ถ้า react ก็ควรจะ react ไปนานแล้ว react นะครับผมแต่เผอิญว่าป่วยนะครับผมพอป่วยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเลยนะครับผมเนื่องจากว่าไปเกิดอุบัติเหตุมาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ยแล้วพอกลับมาปุ๊บเนี่ยมันก็เจ็บไหล่มากวันนี้ยังไม่หายนะครับผมไหล่ขวานี่ยกไม่ได้จนไหล่จะติดแล้วนะครับผมแต่ก็โอเคตอนนี้รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นกว่าตอนนั้นเยอะแล้วก็กินยาไปเนี่ยยามันที่กินมันทำให้ง่วงนอนมากก็เลยบอกว่ามันไม่มีเวลาอยากจะอัดหรือไม่มีเรี่ยวแรงอยากจะอัด react เลยแต่ตอนนี้มันโอเคแล้วมันฟื้นขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยคิดว่ามาเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับผมกับ6 ตอนที่มันผ่านมาเนาะกับเรื่องลับปุยนะครับผมว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้นะก็ต้องก่อนอื่นเลยเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้เป็นของทาง Attraction นะครับผมแล้วก็มีทางแล้วก็ฉายลงทาง iQIYI นะครับทุกคืนวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งฉายในช่องวันก่อนแล้วก็มาย้อนหลังกับอันคัททาง iQIYI ตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมคิดว่าทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วแหละเพราะผ่านมา6 สัปดาห์แล้วเนาะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่ม reaction กันดีกว่านะครับผมพูดเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยพี่ไม่ได้ดูเทรลเลอร์มาก่อนเลยนะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกับซีรีส์ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็เรียนรู้จากตัวละครไปพร้อมๆกันเพราะว่าตัวละครหลัก2 คนที่เราจะเห็นกันเนี่ยก็จะมีน้องพีนะครับผมกับน้องไทเทิลเนาะซึ่ง2 คนนี้เนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ในหลายเรื่องที่ผ่านๆมานะครับผมก็คิดว่าน่าจะเคมีนะครับ2 คนแอบเห็นแวบๆแล้วเรามันเข้ากันมากมันน่ารักมากคนกรีดกราดกันแบบว่าหลาย EP แล้วที่ผ่านมาเดี๋ยวเราขอมาเก็บโมเมนต์แบบนั้นบ้างละกันนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าจะดูกันต่อไปยาวๆแล้วจะเห็นชุดนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะพี่จะอัดยาวเราอาจจะเห็นชุดนี้ประมาณสัก4 EP อะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้นะครับผมก็หวังว่าจะเข้าใจกันแล้วกันนะครับโอเคแล้วก็หากมีฉากที่เป็นเหมือน18 บวกนิดนึงเนี่ยทางiQIYIเขาจะขอให้เบลอไปนิดนึงแล้วกันนะครับผมเหมือนกับว่าอาจจะเบลอเพื่อจะไปดูแบบเป็น VIP ที่ทางiQIYIนะครับผมก็อย่าลืมแล้วกันว่าถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆไม่ตัดนะครับผมไปดูได้ที่ทางiQIYIนะครับผมแบบว่าเป็นเวอร์ชันอันคัททุกๆคืนวันเสาร์ 5 ทุ่มครึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมกับ EP ที่1ครับผมลับปุยนะครับผมไปเลยมาลับปุยนะครับผมฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอผมไม่รู้นะว่าโลกในที่คุณอยู่เป็นแบบไหนแต่ในโลกที่ผมอาศัยอยู่นั้นดันมีโลกแปลกประหลาดอยู่ชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างเหนือธรรมชาติ
และเราก็เรียกโรคนี้ว่าโรคหูดับชื่อของมันอาจจะฟังดูธรรมดาแต่อาการของมันนี่สิแปลกบางคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์บ้างก็บอกว่าเป็นคำสาปเพราะคนที่เป็นโรคนี้จะหูดับและไม่ได้ยินเสียงอะไรในทุกๆครั้งที่ฝนตกแต่ทุกคนก็สามารถได้ยินเสียงของพวกเขาเหล่านั้นได้ปกตินั่นหมายความว่าคนที่เป็นโรคนี้จะเหมือนถูกตัดขาดออกจากทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมีเพียงแค่ความเงียบเท่านั้นที่พวกเขาจะได้ยินทีนี้เข้าใจหรือยังครับว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่าคำสาปซึ่งในวงการแพทย์ก็ได้นิยามอาการนี้ขึ้นมาว่าภาวะ sudden sensorineural hearing loss during raining ครับช่างครับมันซับซ้อนไปจริงๆโรคหูดับมันมีหลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้หูดับได้ในบางเวลาแน่นอนว่าหลายๆอย่างในโลกของผมถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่เป็นโรคหูดับแต่มันก็ไม่ได้ถูกให้ความสำคัญนักหรอกเพราะจำนวนผู้ป่วยที่เป็นโรคหูดับมีเพียงแค่1ในไม่กี่คนเท่านั้นเองเคยดูสารคดีหนึ่งที่เขาเป็นโรคหูดับตอนแบบว่าตอนที่อยู่กับคนเยอะๆเลี้ยงเสียงแบบเยอะๆแบบ100 เดซิเบลและทุกคนที่เป็นโรคนี้ก็มีอยู่ในทุกอาชีพทุกช่วงวัยดังนั้นพวกเขาจึงมีวิธีการในการใช้ชีวิตหรือการปรับตัวเพื่อไม่ให้เป็นภาระของสังคมที่พวกเขาอยู่และพยายามใช้ชีวิตให้ปกติที่สุดซึ่งปัญหาหลักที่ยังไม่มีใครแก้ได้ของคนที่เป็นโรคหูดับคือการที่เขาไม่สามารถสื่อสารกับคนรอบข้างได้ในเวลาที่ฝนตกหรือเข้าใจง่ายๆก็คือแค่ใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเองขอโทษนะคะสั่งอาหารหน่อยค่ะรับอะไรดีคะรับเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะแล้วก็เอาเป็นข้าวผัดทะเลค่ะแต่ว่าไม่ใส่กุ้งนะคะแฟนหนูเขาแพ้กุ้งค่ะเมื่อกี้ขอโทษด้วยค่ะพอดีว่าแฟนหนูเขาเป็นโรคหูดับค่ะงั้นรอสักครู่นะคะจะต้องมีใครสักคนมาช่วยตรงเนาะนั้นเขาป่วยเป็นโรคหูดับด้วยแหละจริงเหรอดีอะอยากเป็นบ้างจังแต่เหมือนแฟนเขาไม่ได้เป็นนะถ้างั้นเขาก็ไม่ใช่โซค่ะรับอะไรดีคะและนี่คือผมเองครับลืมแนะนำตัวไปเลยผมชื่อแสงใต้เป็นนักเขียนคอลัมนิสต์นิตยสารทั่วไปที่พยายามจะใช้ชีวิตที่แสนธรรมดาและเรียบง่ายนี้ให้เป็นปกติที่สุดบนโลกใบนี้สวัสดีครับกัปตันพลาสมาจาก Star Wars นะครับผมใครไม่เคยดู
ดังนั้นวิธีแรกที่ผมคิดขึ้นได้ในการสื่อสารเวลาที่ฝนตก ให้เหมาะกับอาชีพของผมนั่นก็คือ post it ครับ ใช่ครับ post it มันง่ายและก็ไม่ยุ่งยาก น่ารักดีเนาะจริงๆก็ใช้ชีวิตได้ไม่ยากอยู่นะ อันที่จริงยังมีอาการประหลาดที่สำคัญของโรคหูดับอยู่อีกข้อหนึ่ง คือเมื่อคนที่เป็นโรคหูดับบางคนมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์เมื่อไหร่ เขาจะได้ยินเสียงและสามารถสื่อสารกับโซลเมตหรือคู่แท้แห่งโชคชะตาของตัวเองได้ อันนี้พิเศษ หากว่าที่ที่ทั้งคู่อยู่ฝนตกพร้อมกัน หรือที่ทุกคนเข้าใจกันว่า Rainverse ไงครับ แต่ผมไม่เชื่อในเรื่องของโซลเมตหรือคู่แท้งโชคชะตาเลยนั่นหรอกนะทำไมน่ะเหรอ ไปเดนมาร์กเป็นไงบ้าง สนุกดีพ่อ ไปสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ เป็นจ้า สวัสดีเว้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่นั่งหัวโต๊ะอันนี้ผิดปกติ แหม วันนี้บ้านเรามีเซอร์ไพรส์อะไรกันปะเนี่ย อยู่พร้อมหน้าทุกคนเลย ปกติบ้านเราไม่จัดงานวันเกิดงี้ไม่ใช่หรอ วันนี้วันเกิดลูกนะ ใช่ งานวันเกิดงั้นเรากินข้าวกันนะพ่อทำสุดฝีมือเลยนะอ่ะตักเลยลูกมาอ่ะแบ่งใต้ ขอบคุณครับ เจ้าของวันเกิดกินเยอะๆ นี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยทำไมทุกคนดูแปลกๆอะ แสงใต้ฟังพ่อนะ เรื่องที่พ่อกำลังจะพูดให้ฟังเนี่ย มันอาจจะทำใจยากนิดนึง พ่อแม่เลิกกั คื น อพ่อกับแม่เนี่ย มีปัญหากันมาสักพักใหญ่แล้วล่ะ แต่เราทั้งสองคนก็พยายามที่จะหาทางออกแล้วก็หาทางแก้ไขกันอยู่นะแต่มันก็ยัง คือวันเนี้ยที่พ่อให้ลูกกลับมาเนี่ย จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนอะเพราะว่าพ่อมีเรื่องจะบอก คือพ่อกับแม่ตัดสินใจหย่ากัน มันเป็นความสบายใจของพ่อแล้วก็ของแม่เขาด้วย พ่อพูดเล่นอะไรของพ่อใต้ไม่ตลกนะ นี่พวกมึงทั้ง3 คนรู้เหรอใช่ไหม ที่นั่งเงียบวันเนี้ยแม่ใช่ไหม แม่ไปกดดันพ่ออีกแล้วใช่ไหม ฮะ แสงใต้ลูกฟังพ่อ เรื่องเนี้ย มันไม่มีใครถูกใครผิดลูก วันหนึ่งถ้าลูกโตขึ้น ลูกจะได้เรียนรู้ว่า บางสิ่งบางอย่างมันนอกเหนือการควบคุม พี่เขาเล่นดีเนาะ แต่พ่อกับแม่เนี่ยอยากให้ลูกรู้ว่า เสียงแบบเครือ พ่อแม่รักลูกมากๆรักลูกทุกคนมากๆถึงแม้ว่าแบบ พ่อกับแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วหรือห่างกันไป ก็ไม่มีวันไหนเลยนะที่แบบ จะรักลูกๆน้อยลง ยังรักเหมือนกัน
รักมันเด้อ เข้าใจแสงใต้อยู่นะ แสงใต้ เขาน่าจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องรักแท้ที่สุดในบ้านอ่ะ เพราะเขามีโรคดวงนี้อยู่อะ ได้ โอเคปะเนี่ย เกมเมื่อวานได้ ได้ กูอยู่ตรงนี้นะ ฝนดันตกอีกก็ไม่ได้ยินเสียงอีก เป็นน้องที่น่ารักเนาะเตรียมช็อตโน้ตเอาไว้ตลอดเวลาไปคุยกับพี่ ขอโทษนะครับ ได้ยินเสียงผมไหม 20 ปีพอดีอายุตอนนั้น นี่ร้องไห้อยู่เหรอ โอเคหรือเปล่าครับ ใช่ครับ ผมเองก็เป็นโรคหูดับ แล้ววันที่ผมได้ยินเสียงโซลเมตของตัวเองครั้งแรกในชีวิต มันคือวันเดียวกันกับวันที่พ่อแม่ของผมเลิกกัน ณ เวลานั้น ผมตัดสินใจได้ทันทีว่าจะไม่สานสัมพันธ์กับโซลเมตของตัวเองเด็ดขาด เพราะขนาดพ่อกับแม่ของผมที่เป็นโซลเมตกันยังเลิกกันได้เลย มันไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องเชื่อเรื่องรักแท้ของโซลเมตอีกต่อไป ผมต้องการที่จะฝืนโชคชะตาของตัวเอง และผมจะไม่มีวันตอบโซลเมตของตัวเองกลับไปเด็ดขาด คนเขียนเรื่องก็เก่งเนาะ หาธีมได้ อุ๊ยโอ้ยเจ็บแทน เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงคุณแล้ว อ๋อเรื่องที่จะเงียบตอนฝนตกไม่ยอมพูดอะไรออกไปกลัวอีกคนนึงจะได้ยิน คุณ ไม่มีวันตายไม่มีวันตอบกลับแน่นอน อย่าลืมทายานะครับ อุ๊ยไม่ชอบเป็นธีมที่ดี ต้นงานลูกค้าต้นนี้ว่าไง เดี๋ยวเที่ยงน่าจะคอนเฟิร์มนะ พี่ขอเที่ยงเลยนะ โอเคค่ะ แสงใต้ พี่โบสวัสดีครับ มานี่มาเป็นนี่มา ไง มีไอเดียงานของต้นเดือนหน้ายัง ใต้เข้าออฟฟิศบ้างนะเฮ้ย หรือว่าเราจะทำคอนเทนต์ด้วยกันดีไหมเพื่อจะได้ช่วยดึงยอดคนอ่านอ่ะ ต้าก็ว่าดีนะครับ บอสเองก็น่าจะชอบด้วย ส่วนเรื่องไอเดียเนี่ย ต้าคิดว่าต้าอยากเขียนอะไรที่มันเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะฮะ ดีเลย
พี่ชอบจะว่ารักเลยก็ได้ การดูแลสุขภาพเหรอครับ คนรักสุขภาพต่างหากค่ะหนูชอบมากฟีลแบบเลิฟซิกอะไรอย่างเงี้ยซิกแพคกับแม่นี่พร้อมมากค่ะที่จะแบบรีเสิร์ชภาพประกอบอ่ะ โอเค งั้นดีเทลเราคุยกันวันหลังนะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวใต้ขอไปเก็บของแล้วไปคาเฟ่ก่อน ตายแกจะไปนั่งทำงานข้างนอกอีกแล้วหรอนี่ตายทางออฟฟิศเนี่ยจะไม่มีใครรู้จักแสงใต้แล้วนอกจากพี่เนี่ยอ่ะนี่ อย่างพี่คนนั้นอะจำชื่อเขาได้ยัง เข้าใจครับพี่โบ แต่ว่าใต้ขอทำงานแบบใต้ถนัดดีกว่า ใต้พี่ก็เข้าใจนะ แต่เราจะอยู่คนเดียวบนโลกเนี้ยไม่ได้ ใต้จะรู้จักแค่พี่โบอ่ะก็ไม่ได้ พี่อยากให้ใต้อ่ะ ยิ้มให้กับคนอื่น แล้วพี่ก็ชอบด้วยเวลาที่ใต้อ่ะ คุยกับคนอื่นนะตามใจละกันพี่ไม่บังคับหรอกงั้นถ้าวันเนี้ยพี่ไม่วุ่นเกินไปเดี๋ยวพี่ตามไปนั่งที่ร้านกาแฟด้วยเนาะ โอเคครับ ยิ้มอีกสิคะไม่น่ากลัวเหมือนกัน อ่ะ ตามงานให้พี่ด้วยนะ เที่ยงนี้ต้องเสร็จ โอ๊ตนั่งแชทอะไรอยู่ แกงนั้นอะไรจะเมามอยไม่เอานะคะหนู เที่ยงนี้นะคะเที่ยง รับออเดอร์หน่อยครับ เอาเป็นลาเต้ร้อนแก้วหนึ่งครับ ได้เลยครับสักครู่นะ โอ้ยชอบความเพอร์เฟคชั่นนี้ทุกอย่างไม่เป็นทำงานไม่ได้ การแต่งตัวให้สอดคล้องกับอาชีพในปัจจุบัน ในแต่ละวันการใช้ชีวิตของแต่ละคนก็จะต่างกันออกไป เราก็ควรจะใส่ไอเทมเข้าไปอย่างเช่น หูฟัง ผ้าคาดผม ใช่เลยแบบนี้แหละ ส่วนชุดทำงานมันคงจะต้องเพิ่มนาฬิกา แต่ถ้าจะมาอ่านหนังสือที่คาเฟ่แล้วก็นี่มันคือสนามรบแฟชั่นชัดๆแว่นต้องมาเสื้อกันหนาวก็ต้องมีกระเป๋าต้องเป๊ะ อุ๊ยน้องชายอะ บ้าปะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยอย่าให้กูตามทันนะ บ้าปะปั่นจักรยานฟุตบาท ถ้าชนคนอื่นตายจะทำไงวะ ใครจะรับผิดชอบ ถ้ากูเจอนะ กูจะจับก็ทุ่มให้ซะ เขาไม่เอาไม้มาตีหัวพอดีเท่าไหร่ละฮะงูหนิดอะไรเนี่ย เทียน กูรู้นะว่ามึงไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย แต่มึงก็ต้องใจเย็นบ้าง เข้าใจไหมไม่มีเรียนหรือไง มีบ่ายอ่ะ มึงเหอะไม่ไปทำงานในออฟฟิศเหมือนชาวบ้านเขาบ้างไง โอ้ยอย่าพูดเหมือนพี่โบได้ปะแล้วนี่รู้ได้ไงเนี่ยกูอยู่นี่เนี่ย ไลน์ก็ไม่ไลน์มาถามก่อน อ้าว นี่กูใคร นี่น้องชายสุดที่รักนะครับ ต่อให้มึงหายไปอ่ะ กูก็หาจนเจออะ น้องชายสุดที่รัก แน่นอน วันนี้ดิ นี่กูพลาดแล้วเนี่ย พาทุกรอบเลย ที่กูมาวันเนี้ยคือกูจะมาบอกมึงว่า อย่าลืมนัดกับแม่นะ ที่บ้านวันอาทิตย์ อ
รู้แล้ว มึงว่าแค่เราสองคนใช่ปะวะ ไม่รู้ มึง นี่ก็ครั้งแรกเลยนะเว้ย ตั้งแต่พ่อกับแม่เลิกกันอะแล้วแม่ก็ชวนเราไปกินข้าว แล้วบอกด้วยนะ ว่ามีเรื่องจะคุยอะเรื่องอะไรวะ มึงว่าโทรไปถามแสงจันทร์กับแสงเหนือดีปะ ชอบชื่อ เผื่ บ้าน อมันรู้ จังเลย แสงจันทร์แสงเหนือ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่ชาย เอ้ยอย่านิ่งใส่กูดี โอ้ยไม่ต้องโทรหรอก เดี๋ยวไปก็รู้เองอะ กูอยาก ใจร้อนนะมึงอะอะไร ใกล้เสร็จยังอ่ะว่าจะแวะไปซื้อหนังสือก่อนเข้ามอ ไปด้วยกันปะ ไปร้านหนังสือเหรอ เออ เฮ้ยไปดิ ไปด้วย แต่ว่าขอทำงานตรงนี้ก่อนใกล้เสร็จละ ส่วนมึงนั่งเงียบๆตรงนี้ เงียบๆ ตรงไหน โอเค ว่า นะ ใกล้เสร็จ ห้าม ฉัน ก เห็ วน นเธอเพิ่งเริ่มงาน ได้ครับ จัดไป กาแฟยังไม่มาเสิร์ฟเลย พี่ครับเอาลาเต้แก้วหนึ่งครับ บอกว่าอะไร อย่ากวน งั้นเป็นอเมริกาโน่ อย่ากวน ก็สั่งกาแฟ เงียบ โอ้ อย่างเย็นเลย มึงอยากได้อะไรปะ เดี๋ยวเดินดูก่อนอะ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีวัน ตายไม่มีวันตอบกลับแน่นอน เมื่อวานกูเผลอตอบสเวทเลยว่ะ ฮะ จริงปะเนี่ยแต่เขาว่าไง เขาก็ชวนกูคุยต่อนะ แต่กูไม่ได้ตอบเขากลับอะ โหยใต้ มึงตอบเขาบ้างเหอะ เขาคุยคนเดียวมาตั้ง2 ปีแล้วนะเว้ย ไม่เห็นใจเขาบ้างไง มึงรู้ปะว่าโลกเนี้ยมีคนอีก 99.99999999999%เลยนะเว้ย ที่อิจฉาคนแบบมึงอะรวมทั้งกูด้วย ไม่เห็นหน้าอิจฉาตรงไหนเลย นี่กูเป็นโรคนะเว้ย ตาย กูรู้นะเว้ยว่ามึงเหงาอะเปิดใจให้เขาบ้างเหอะ เลิกตั้งกฎงี่เง่าให้ตัวเองได้แล้ว เฮ้ย เมื่อกี้มึงด่าอะไรกูอะมึงด่ากูเหรอ อุ๊ยคืออะไร ไอเทียน คนอย่างมึงนี่ เข้าร้านหนังสือเป็นด้วยวะ มึงมาได้ไงเนี่ย นี่ แย้มหัวใจใยน้องสาวจำเป็นตอนใหม่ว่ะเพื่อน โอ้ยงานนี่พวกมึงยังไม่เลิกอ่านนิยายว่าวิวกันอีกเหรอ พูดอย่างนี้ไปต่อยกูข้างนอกเลยไหม เฮ้ย ใจเย็นดิ ใจเย็นดิ เขาเรียกไลท์โนเวลของดีทั้งนั้น ไลท์โนเวล เรื่องของพวกมึงเหอะ นี่พี่แสงใต้ป่ะครับ ครับ นี่แหละ พี่ชายกูเอง สวัสดีครับ เก่งมาก พอดีไอเทียนมันพูดเรื่องพี่ให้พวกผมฟังบ่อยแล้ว ก็เพิ่งได้เจอเลยครับ มึงเล่าอะไรขึ้นหรอฟัง อ๋อ มันชอบอวยเรื่องพี่ให้พวกเราฟังครับ พอหยุดพูดเลยมึงอ่ะ หรือว่าที่มึงเข้าร้านหนังสือได้เพราะว่าพี่มึงชวนมึงใช่ปะ กูเนี่ยชวนมันมา จริงปะพี่ ครับ กูจะมาซื้อนิตยสารฟิล์มอ่ะ งงอะไร พวกกูรู้จักมึงเป็นปีไม่เห็นจะรู้เลยว่ามึงอ่านหนังสือภาพยนตร์กับเขาด้วยอ่ะ กูก็อ่านตอนไม่ได้อยู่กับพวกมึงไหมล่ะ เห็นอย่างเงี้ย กูรักในสิ่งที่กูเรียนนะเว้ย
เชื่อก็เห็นมึงมีแพชชั่นอยู่ แน่นอน เดี๋ยวพวกกูไปกินข้าวแล้ว ไปปะเดี๋ยวพวกกูรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูหาซื้อหนังสือก่อน อ่ะ ตามใจแล้วกัน สวัสดีครับ ครับ เจอกัน เจอกัน ดูสนิทกันดีเนาะ เด็กซีมพวกเนี้ยสนิทกันทั้งรุ่นอะตายเรื่องนี้กูหามานานมากเลยอะเรื่องนี้เลย นี่ โอเค ยินดีด้วย เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวมีคนมาเอาไปแน่เลยอ่ะ เห็นไหมฉันว่าแล้ว เอ้า ไม่ถือไว้ ไปไหนแล้วอะลมฝน เพื่อนในคณะ ว่า อันนั้นของกูอะ มึงซื้อล่อ เปล่า แต่เมื่อกี้กูหยิบลงมาจากเชลฟ์แล้วอะ ไม่ถือไง กูมาจองไว้ เพราะว่ากูจะเดินไปเอาอันอื่นก่อนกูเลยวางไว้ก่อน ก็แปลว่ามึงยังไม่ได้ซื้อถูกไหม กูจองแล้วนะเว้ย ก็ถ้ามึงยังไม่ได้ซื้อ มึงจะบอกว่ามันเป็นของมึงได้ไงอะ มา อะไรวะ มึงไม่มีสิทธิ์เอาหนังสือที่กูจองแล้วนะเว้ย ก็ถ้ามึงยังไม่ได้ซื้อ มึงจะบอกว่ามันเป็นของมึงได้ไง นี่มึงกวนตีนเหรอ เปล่า กูไม่แปลกใจเลย ทำไมมึงถึงไม่มีเพื่อนคบ ถ้าไม่มีเพื่อนแบบมึงกูก็ไม่ติดนะ อ้าวเวลาฮะ เฮ้ย เทียน ฮะ ทำอะไรของมึงเนี่ย ก็ไม่เอาหนังสือกูไปอ่ะมันต้นตีนอ่ะ มันไม่มีมารยาท เทียนคุยมันดีๆหน่อยมันสาธารณะนะเว้ยมึงเล่ามานี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้มึงก็เห็นนะกูหยิบหนังสือเล่มนี้ออกมาเนี่ย จากตรงนี้เลย แล้วกูมาวางไว้ เพราะว่ากูจะเดินไปดูเล่มอื่นก่อน แล้วกูเดินกลับมา แม่งก็จะเอาไปจ่ายตังค์แล้วเนี่ยมึงดูดิ มึงเข้าใจกูใช่ปะ ไม่เข้าใจ ทำไมมึงไม่ถือไว้ ต้องขอโทษแทนน้องชายผมด้วยนะครับ เฮ้ยใต้ อะไร มึงฟังกูปะเนี่ย ฟังดิ ก็คือมึงเอาหนังสือเล่มนั้นใช่ไหม อืม มึงวางตรงนี้ อืม แล้วมึงก็เดินไปไหนไม่รู้ นี่กูเดินไปแค่นี้เอง มึงยังไม่ได้จ่ายตังค์ด้วย คนอื่นที่เขาจะมาหยิบไปเนี่ยเขามีสิทธิ์ปะวะ พี่เป็นพี่ของแสงเทียนเหรอครับ ครับแสงใต้ครับ ผมลมฝนนะครับ ผมว่าน้องพี่คุยไม่รู้เรื่องแล้วอะ มึงอะไรคุยไม่รู้เรื่อง เทียนไม่เอา ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ครับ ผมไปละ ไอ้ใต้ สงสารนะ เอาหนังสือกูมา หยุดเลยหยุดใจเย็นหน่อยดิ น้อ วะ งเสือเล่นน่ารักด้วยไง มันไม่มีแล้วนะเว้ย แล้วมันจำเป็นไหมที่มึงต้องไม่โมโหใส่เขาขนาดนั้นอะ จำเป็นดิก็มันไม่มีแล้วอ่ะใต้ มึงโตแล้วนะเว้ย อีกอย่างเดี๋ยวเขาเอาหนังสือมาวางใหม่มึงค่อยซื้อใหม่ดิ กูรอตั้งนานแล้วมันไม่มีแล้ว มึงรู้ได้ไง เนี่ยไปถามเขาเลยไป ไปโอ้โหเสียงดังจังวะสาธารณะนุ้ย พี่น้องเนาะ
น้องคือแยกกันอยู่หรือเปล่า2 คนอยู่กับพ่อ2 คนอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ย คนที่ฉันเฝ้ารอ คนที่จะมาคู่กัน คนที่ใจตรงกัน คนคนนั้นเป็นเธอใช่ไหมเสียงกีตาร์หายฝนตก อ๋อเขาไม่รู้ฝนตก พี่ขอโทษ พี่เพิ่งรู้ตัว พี่กลัวหรือเปล่าใช่กูรู้นะเว้ยว่ามึงเหงาอ่ะเปิดใจให้เขาบ้างเถอะ เลิกตั้งกฎงี่เง่าให้ตัวเองได้แล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะอยู่เงียบๆให้นะ พี่ร้องต่อได้เลยครับ คือวันนี้พี่กำลังแต่งเพลงใหม่อ่ะ เลยอยากฝึกร้องให้คล่อง ถ้างั้นถือว่าน้องมาช่วยพี่ฟังหน่อยนะ ถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้ยินเสียงกีตาร์ก็เถอะแค่เธอลองใช้หัวใจฟังใจ ฉันดูแค่ยอมให้ฉัน ฟังใจเลยฮะ ใช้ใจบอกเธอให้รู้ว่ามันมีแค่เธอว่าฉันรักเธอและมันเป็นของเธอ ไว้เห็นภาพเครื่องดนตรีมันอยู่ตรงหน้า ให้เธอมาฟังใจฉัน 'Cause you are my destiny เป็นไงพอฟังได้ไหม ถ้าไม่ตอบแบบนี้พี่เขินนะ พี่ว่าพี่ไม่กลัวน้องแล้วดีกว่า ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะอยู่เงียบๆจนกว่าฝนจะหยุดตกนะครับ จริงๆมันจะเป็นพรหรือคำสาปก็ได้นะมันที่เขาพูด ไม่ชอบเด็กยุคนี้เนี่ยมีชื่อ2 พยางค์ค่ะลมฝนนี่ สนุกปะคุยกับกูอ่ะ คุยกับหมามั้ง ก็ดีอ่ะ มีวิเคราะห์หนังญี่ปุ่นกับเกาหลีของเดือนนี้ด้วย อ๋อ ไม่มีปัญญาวิเคราะห์เองเลยต้องหาอ่านความคิดคนอื่นจากในหนังสือ กูเพิ่งรู้เนี่ย ว่าท็อปรุ่นอย่างมึง วิเคราะห์หนังเองไม่เป็น กูแค่อยากได้มุมมองจากนักวิเคราะห์หลายๆคนปะ เองก็แสดงว่าที่มึงได้คะแนนเยอะๆเนี่ย มึงเอาไอเดียมาจากในนี้หมดเลยใช่ปะไม่น่า ถึงอยากได้หนังสือจะต้องแย่งกู จนมึงลืมคำว่ามารยาทอะ ทำ
ทำไมมึงปากดีจังวะเมย์ก็อยากได้หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หรอแล้วยังมีหน้ามาว่ากูอีก ก็ใช่ แต่กูแค่อยากอ่านบทสัมภาษณ์ความคิดของผู้กำกับ ไม่ใช่ลอกบทวิเคราะห์โง่ๆแบบมึง ก็จริงอะคนโง่อย่างมึงไม่น่าคิดได้แบบเขาหรอก เฮ้ยทะเลาะอะไรกันครับเนี่ยเสียงดังชิบหายเลยปิงปอง พี่ปิงปอง ไอ้ลมผมกวนตีนผมอ่ะ กูนั่งอ่านหนังสือของกูดีๆมึงเองเมื่อวานที่เข้ามาหาเรื่อง มึงนั่นแหละ หยุดเลย กูได้ยินค่ะ สิ่งที่พวกมึงทะเลาะกันอะเรื่องหนังสือใช่ปะ จ้า นี่อยากนมกันยัง เรียนปี 2 แล้วนะเว้ย แล้วก็เสือกเลือกเอกฟิล์มเหมือนกันอีก เดี๋ยวพวกมึงทั้งคู่เนี่ยนะ ก็ต้องทำงานด้วยกันทะเลาะให้ได้อะไรเนี่ย ถามมันดู แต่ก็เอาเหอะ ถ้าจะทะเลาะกันนะ เอาเลยเชิญเลยซัดกันแบบเงียบๆได้ปะ มึงดูด้วยเกรงใจคนอื่นเขาด้วย เขาก็จ่ายค่าเทอมเหมือนพวกมึง หรือไม่ก็นู่นเห็นนู่นไหมรั้วนั่นน่ะซัดกันข้างนอกไหม นั่นแหละ เดี๋ยวกูไปแล้ว อาจารย์ก๊อฟแม่งเข้าเร็วด้วยช่วงเนี้ยแต่ถ้าซัดกันต่อเนี่ย ใครแพ้ใครชนะบอกกูด้วยละกัน กูอยากรู้ โคตรเด็กเลยมึงอะมองอะไร รอพี่ด้วยพี่ค่ะไปพี่กลับด้วย กลับด้วย ใต้ขับรถเมย์นะ พี่โบไม่ชอบนั่งรถเมย์นี่ โอ้ก็ถือว่าเปลี่ยนฟิลละกันอีกอย่างอ่ะพี่อยากเมาส์กับใต้ด้วย นี่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ รู้ตัวปุ๊บขาใต้ทำไมใต้ชอบนั่งรถเมย์อ่ะไม่เหนื่อยหรอ ก็ใต้ไม่รีบร้อนเลยนี่ครับเพราะนั่งรถเมย์มันช้า ไม่คิดอะไรเลื่อยเปื่อย สนุกดีออก สนุกดีออกเขาเรียกลำใหญ่ค่ะเอาตายโอ้ยเดินไม่รอพี่เลยตายตายนี่แสงใต้พี่ว่าเดี๋ยวน่ารัก นี่มองแบบเนี้ยไม่ได้คิดจะเข้าไปยุ่งกับมันใช่ไหมกูว่าใช่ละตายนี่มันฉีดวัคซีนหรือยังก็ไม่รู้ว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยโดนมันกัดจะไม่คุ้ม ไม่ต้องกลัวนะ เราตั้งใจจะช่วย ฟังที่พี่พูดมากเลย ชื่อเจ้าดื้อแล้วกันเนาะ อะตั้งชื่อให้มันด้วย กลัวไหมครับ โอ้เป็นตัวเป็นตาเลยนี่อย่าบอกนะว่าจะเอาไปเลี้ยงอ่ะ ได้รู้สึกถูกชะตาของมันจังเลยอะ โอเคค่ะ ไม่ได้ฟังที่กูพูดเลย ชุบ ใต้จะเอาไปไหน ไปไหนใต้โอ้ยใต้นี่แมวใครก็ไม่รู้แล้วมันฉีดวัคซีนหรือยังใต้ฟังที่พี่พูดหน่อยสิแสงใต้คนดีของพี่จ๋านี่ไม่ฟังที่พี่พูดเลยใช่ไหมแสงใต้ฮัลโหลโอ้ยใต้ถ้าใต้จะเลี้ยงแมวจริงๆอ่ะไปดูพวกแมวฟาร์มดีกว่าไหมได้พันธุ์ดีๆแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย แล้วเดี๋ยวพี่อ่ะจะแนะนำเพื่อนพี่ให้นางก็เป็นทาสแมวเหมือนกัน พี่โบครับ ดูหน้ามาสิครับ น่ารักเนาะ พี่ยอมแล้วแต่ใต้ก็ต้องรู้ก่อนนะแมวมันก็จะมีปัญหาในการเลี้ยงดูของมันงั้นถ้าใต้จะเลี้ยงแมวเนี่ยนะใต้ก็ต้องรู้ปัญหาของมันก่อนอย่างทรายแมวเนี่ยนะเราก็ต้องเลือกแบบที่มันไม่มีกลิ่นเพราะว่าแมว
เสียงเธอได้หายไปเรียบร้อย เฮ้ย กูหมายถึงน้องคนนั้น พี่โบไม่รู้เหรอ ใช่ไหม ถึงแล้ว เป็นไง ห้องอุ่นไหมครับหึไป หวังว่าจะชอบนะ เนี่ยทำอะไร ดีกว่าอยู่คนเดียวข้างนอกแล้วกันหึใช่เปล่า ตัวก่อนเลย ตัวมอมแมมมาก น่ารักจัง เฮ้ย กูหมายถึงน้องคนนั้น น้องคนไหน น้องคนไหน จู่ๆก็อยากคุยกับเขาขึ้นมา ทางที่2 ปีมาเนี่ยไม่เคยตอบเขาเลยสักครั้งเลยนะคุณตาคิดถูกแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วแม่จะไปขี้เยี่ยวตรงไหนเนี่ย น้องฝนตกอีกแล้ว ฝั่งน้องก็ตกอยู่ใช่ไหมในช่วงเย็นพี่ขอโทษด้วยนะ พอดีพี่อยู่กับเพื่อนแล้วก็เผลอหลุดพูดไปหลายคำเลย ที่จริงพี่มีเรื่องจะบอกน้องด้วย คือพี่ตัดสินใจแล้วว่าพี่จะ ฝนหยุด เอ้า โอ้ยแล้วมาหยุดเลยตอนนี้เนี่ย เอาน้ำขึ้นไปฉีดบนหลังคาได้ไหม ไม่รู้เลย เมื่อคืนเขาจะพูดอะไรวะ ทำไมฝนต้องมาหยุดด้วยนะ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าวันนี้มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีวันนี้ทางร้านเราจัดกิจกรรมใช้คูปองแลกเครื่องดื่มฟรีวันนี้เป็นวันแรกอะค่ะ ลูกค้าก็เลยเข้ามาใช้บริการกันค่อนข้างที่จะมากนิดนึง ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ ครับ ไม่เป็นไรเลยครับ ค่ะคุณลูกค้าสนใจรับเครื่องดื่มตัวไหนเพิ่มไหมคะอันนี้ก็นี่น่าทาน มาแล้ว นี่ก็เป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านเราเหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวผมสั่งแล้วกันนะครับ ไว้ ได้ แป๊บนึงก่อน ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปคุยกับผู้จัดการร้านหน่อยนึงได้ไหมครับ สัตวแพทย์ เดี๋ยวต้องเอาแมวไปหาแล้วเลย
เป็นโซเมทเธอไม่ชอบเขาก่อน ข เหร อ อ โท เนี่ย ษนะครับ ขอนั่งด้วยได้ไหม อ๋อ ได้ครับ นั่งได้เลยครับ ขอบคุณครับ จำเสียงเขาได้ไงได้ยินมา2 ปีแล้วจำได้หรือเปล่าฝนตกลงมาสิตอนเนี้ยฝนตกลงมาสิอุ๊ย เป็นไรเปล่า อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้พี่จับน้องแรงไปไหม ไม่เลยครับ ขอบคุณที่ช่วยเมื่อกี้นะครับ แล้ว นี่น้องไม่นั่งเขียนเหรอ ใช่ครับ เขียนเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปเนี่ยครับ แฟชั่นบ้าง อื่นๆบ้าง เก่งนะเนี่ย แล้วนี่อยู่บริษัท หรือว่าสำนักพิมพ์ที่ไหนหรือเปล่าเผื่อพี่รู้จัก ลาบอยแมกกาซีนครับ พี่ว่าพี่เคยอ่านนะ หรอครับ น่าจะเคยเปิดผ่านๆแล้วเห็นอะไรเงี้ย แล้วน้องชื่ออะไร เผื่อพี่ไปติดตาม เขาเป็นรีดจังเนาะ อ๋อ นามปากกาใช่ไหมครับ เขาเรียกว่านามปากกาใช่ไหม ใช่ครับ แสงใต้ครับ แสง ไม่ ใต้ ใช่นามปากกาล่ะนี่ชื่อจริงลูก ชื่อเท่เหมือนกันนะ ดูแบบมีอะไรดี คนก็พูดกันอย่างนี้ครับ ไม่เบา ใต้โหลว่าไง เคสด่วนเหรอ เออ เดี๋ยวไว้เจอกันที่โรงพยาบาล งั้น เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว พูดเอาไว้สิ พี่ครับ พี่ชื่ออะไรเหรอครับ พัดครับ พี่ชื่อพัด แค่เธอลองใช้หัวใจฟังใจ ฉันดู มึงเรียกกูมาตอนดึกมีอะไรเปล่า กูเจอโซลเมทแล้วเขาเป็นว่าตายไม่กล้าคุยกับเขา คือไม่รู้จะเริ่มคุยยังไง คุยตรงไหน โหลครับพี่ปิงปอง กูมีเรื่องให้ช่วยว่ะ เรื่องอะไรอ่ะพี่ โอ้ดีใจแรงปวดไหลเฮ้ย เฮ้ย มันดีโอ้ยมาดูช้าไปหน่อย โอเคเลยนะครับผมอุ้ยชอบอ่ะมันมีความเป็นกิมมิคของมันนะครับผมเรื่องราวต่างๆ รู้สึกว่ามันไม่ได้เอาแค่โรคมาเล่นกับ
ความเป็นเหมือนกับว่าแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงว่าโรคนี้ก่อนนะครับผมโรคตัวแบบ sensing hearing loss เนี่ยถามว่ามีจริงไหมมีนะครับผมแล้วก็อาการหูดับมันก็เป็นอาการที่เกิดขึ้นหลังจากเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ทั่วไปนะครับผมแต่ที่มันเกิดจากพวก weather climate change พวกภาษาไทยคือแบบเวลาเหมือนสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยแล้วถามว่ามีอาการหูดับไหมถามว่ามันก็อาจจะมีก็ได้นะครับผมเพราะว่าเคยได้ยินเหมือนกันว่าเคยมีคนแบบอาการหูดับเมื่อเกิดสภาวะอากาศบางอย่างแต่เรื่องมันอาจจะเฉพาะเจาะจงมากๆเช่นแบบต้องฝนตกเท่านั้นถึงจะหูดับอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเสริมความแฟนตาซีเข้าไปซึ่งมันมีเสน่ห์มากโดยการที่เอาใช้อาการหูดับเนี่ยมาเพิ่มความแฟนตาซีไปตรงที่ว่าคุณจะได้ยินเสียงแค่โซลเมทของคุณตอนที่คุณอายุ20แล้วเท่านั้นนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นความแฟนตาซีที่มันน่าสนใจขึ้นมาตรงที่ว่า1นะถ้าสมมติโซลเมทของเราสมมติว่าเราเป็นสมมติตัวละครเป็นผู้ชาย2คนเนาะถ้าสมมติโซลเมทของเราเป็นผู้ชายด้วยกันน่ะแล้วคุณเป็นผู้ชายที่คุณไม่ได้ชอบผู้ชายด้วยกันคุณเป็นผู้ชายที่รู้สึกชอบผู้หญิงอ่ะคุณจะตามหาโซลเมทของคุณไหมนั่น1คำถามใช่ปะแต่เรื่องไม่ได้พูดตรงนั้นหรอกเพราะว่าเขาก็รู้สึกดีต่อกันเนาะไม่ได้ตัดชอยนี้ไปแต่เราแค่ตั้งคำถามว่ามันก็เป็นคำสาปได้เหมือนกันในมุมมองของตัวเขาถ้าสมมติว่าอย่างนี้ก็ได้อย่างแสงใต้ก็ได้ถ้าเสียงที่เขาได้ยินตอนอายุ20เป็นเสียงผู้หญิงแต่เขาดันเป็นเพศ LGBTQA+ แล้วเขาดันชอบผู้ชายขึ้นมาเขาดันเป็นเกย์แล้วเขาจะไปรู้สึกชอบผู้หญิงได้ยังไงถ้าคนนั้นเป็นโซลเมทถูกนะมันจะมีอะไรแบบนี้อยู่ซึ่งถามว่าในมุมของแสงใต้มันก็เป็นคำสาปได้เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดเป็นโซลเมทที่เขาไม่รู้สึกด้วยแล้วมันจะเป็นต้องรักโซลเมทคนนี้หรือเปล่าแล้วถ้าเป็นโซลเมทที่ไม่ดีล่ะถ้าเป็นโซลเมทที่ไม่ใช่เป็นคู่แท้ล่ะไม่ใช่เป็นโซลเมทที่คนที่เป็นคนดีที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดมันก็ลำบากแล้วความคำสาปคือถ้าสมมติเราได้ยินเสียงเขาไปทุกๆครั้งที่ฝนตกแล้วเราไม่อยากได้ยินเสียงเขาเราไม่อยากเจอเขามันก็เป็นคำสาปนะครับแล้วเข้าใจว่าแทนที่มันจะเป็นพรหรือเป็นคำสาปมันต่างกันแค่นิดเดียวตรงนี้เองแล้วก็เข้าใจมากๆว่าทำไมเขาถึงไม่อยากมีความรักกับตัวโซลเมทของเขาไม่อยากรู้สึกดีด้วยมองในแง่พรที่เป็นพรอันประเสริฐถ้าสมมติฉันคือมันน่าอิจฉาสำหรับคนอื่นนะในมองที่ว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆแกรู้อยู่แล้วไงว่าแกมีคู่แท้ของแกพออายุ20แกก็ได้เจอคู่แท้ของแกเพราะแกเหมือนกับว่าได้ยินเสียงของเขาที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามถูกปะแต่ในมุมของเขาก็รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ชอบสิ่งนั้นและยิ่งเขาเป็นปมเขามีปมแบบนั้นด้วยตรงที่วันที่เขาได้ยินเสียงครั้งแรกเนี่ยเป็นวันที่พ่อแม่เลิกกันเราจะเข้าใจเขามากๆเลยในตัวละครของตัวของแสงใต้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเกิดมาเนี่ยเขาเห็นพ่อแม่รักกันดีจนโตมาเนาะ20 ปีเนาะพ่อแม่รักกันดีพ่อแม่เป็นเหมือนไอคอนเป็นแบบว่าเป็นไอดอลของเราในการที่ว่าความมีรักแท้เป็นแบบนี้เขาก็จะเชื่อในรักแท้มากๆเลยแต่อยู่ดีวันนึงพ่อแม่มาบอกเลิกกันอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าไอ้ที่เขาตั้งฝันไว้ว่าเดี๋ยวพออายุ20นะฉันจะได้ยินเสียงโซลเมทของฉันนะฉันจะได้รักกับคนที่ฉันมีเป็นคู่แท้ของฉันที่เขากำหนดมาแล้วอะไรเงี้ยฉันจะเชื่อในรักแท้นะอยู่ดีความฝันมันก็มาลายไปหมดเลยมันกลายว่าเขาไม่เชื่อมันอีกต่อไปแล้วเราเลยเข้าใจตัวละครมากว่าเฮ้ยคนที่มันเหมือนแบบมีความเชื่อมาตลอดแล้วอยู่ดีวันนึงมันก็แบบที่ฉันเชื่อตลอดมันจะจริงหรือเปล่าวะมันจะเป็นจริงได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่จริงขึ้นมาแล้วมันก็รู้สึกว่าฉันไม่เอากับเรื่องนี้ดีกว่าแต่พอเวลามันผ่านไปเราได้ยินเสียงเขาทุกวันเขาก็พูดกับเราทุกครั้งที่ฝนตกถูกปะเราก็เลยที่จะเงียบเลยไม่บอกเขาจริงๆมันก็เป็นการกวนอยู่เหมือนกันเนาะมันเหมือนกับว่าไลน์ไปแต่เขาไม่ได้ตอบเราเลยนี่ก็เหมือนไลน์มารบกวนตลอดบางทีก็เผลอไลน์มาใส่อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกแบบฉันไม่ได้รู้สึกดีแกไม่ต้องมาพูดอะไรกับฉันแต่มันก็ได้ยินเขาทุกวันแต่มันก็เป็นการทดสอบเหมือนกันว่าอีกฝั่งนึงจะเกรงใจหรือเปล่าอีกฝั่งนึงเขาเห็นฝั่งนี้ไม่ตอบโต้เขาก็เกรงใจนะถ้าฝนตกฉันจะไม่พูดแล้วกันฉันจะเลือกที่จะเงียบส่วนหนึ่งของแสงใต้ก็เลือกที่จะเงียบเหมือนกันเพราะว่าการพูดออกไปแล้วมันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการรบกวนเขาเหมือนกันก็เลือกที่จะแบบเงียบเหมือนกันก็ต่างคนต่างเงียบแต่ด้วยความที่แสงใต้ได้ยินเสียงของคู่ของเขาตลอดเวลาได้ยินเสียงของคนที่เขาเหมือนกับกำลังตามหาแล้วรู้สึกดีด้วยแล้วพอเสียงเนี่ยมันเหมือนกับว่านึกถึงว่าแบบถ้าสมมติว่าตัวเขาได้ยินเสียงนี้ทุกวันนะครับผมเสียงของพัดพอได้ยินทุกวันมันก็ต้องรู้สึกว่าตัวเขาเริ่มรู้สึกคุ้นเคยกับเสียงนี้ก็ไม่แปลกใจว่าพอเขาได้ยินเสียงนี้ตอนที่เข้ามาร้านกาแฟทีนึงเขาถึงจำได้ทันทีว่านี่คือคนที่เขาได้ยินมาตลอด2 ปีเขาเลยมั่นใจว่าคนนี้แน่ๆสิ่งที่เขาสังเกตเขาไม่ได้เขาสังเกตหน้าก่อนสังเกตอาชีพที่ทำก่อนเลยถูกไหมเขาไม่ได้ไปโฟกัสว่าใช่เสียงนี้หรือเปล่าเพราะเขามั่นใจตั้งแต่แรกเลยว่าคนเนี่ยคือคนที่เขาได้ยินมาตลอด2 ปีแน่นอนเสียงมันแบบนี้เลยอะไรเงี้ยมันทำให้ตัวละครมันดูมีเสน่ห์มากๆแล้วก็บริบทของความรักของทั้งคู่มันดูมันแบบคนที่ตามหากันมาเนิ่นนานคนที่ถูกพรหมลิขิตเอาไว้แล้วมันเลยเหมือนกับว่าพรหมลิขิตที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วระหว่าง2 คนที่ชะตากำหนดว่าคุณต้องเป็นโซลเมทกันเนี่ยแล้วพอต้องมาเรียนรู้กันมาเจอกันเนี่ยมันจะเป็นความผูกพันในแบบไหนในเมื่อเราเหมือนถูกกำหนดไว้แล้วไงว่าคนนี้คือคู่แท้ของเรา
เหมือนที่พี่บอกไปว่าถ้าสมมติคู่แท้ของเราดันเป็นคนที่เราไม่ชอบขึ้นมาหรือเป็นคนที่เกลียดขึ้นมาหรือเป็นคนที่หน้าตาไม่ดีไม่ตรงสเปคหรือเป็นคนที่แบบไม่เหมาะกับเราอะสมมุติแบบนั้นแล้วกันอะเราจะรู้สึกอินกับเขาไหมเราจะรู้สึกสานต่อความรักกับเขาไหมเป็นคนไทป์เดียวกันหรือเปล่ามันยังไม่ถึงโปรเซสของการเรียนรู้กันเลยแล้วมันต้องเหมือนทนอยู่ด้วยกันอะเพราะฉันต้องเชื่อในความเป็นโซลเมตอะเนี่ยมันทำให้ตัวละครมีมิติขึ้นมาตรงความขัดแย้งว่าเอ๊ะเขาเป็นโซลเมตฉันแต่ฉันควรรักเขาหรอฉันควรรู้สึกดีกับเขาหรอเราไม่แน่ใจว่าตัวละครเรื่องมันจะเล่าถึงตรงไหนนะฮะแต่รู้สึกว่าเรื่องมันอาจจะเล่าด้วยความในมุมของความสวยงามว่าพอเขารู้สึกว่านี่เป็นโซลเมตคนนี้แหละคือคนที่ฉันรักมาตลอดคนที่ฉันหามาตลอดแต่มันอยู่ในช่วงเวลาของการที่ฉันก็ต้องเรียนรู้จากเขาไปเหมือนกันไม่ใช่แค่เป็นแค่โซลเมตกันเพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยเรียนรู้จักกันเลยมันก็คือช่วงเวลาของการเรียนรู้กันแต่ลึกๆมันก็คือชอบเขาอะมันก็เป็นโซลเมตอะหน้าก็ตรงสเปคหุ่นก็ดีอาชีพก็เด่นคืออารมณ์แบบแล้วตรงไหนที่จะต้องทิ้งเขาถูกบ้างก็แค่เรียนรู้กันไปเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ตัวเรื่องมันมีมิติขึ้นมาว่าแล้วมันจะมีประเด็นไหนมาทำให้รู้สึกว่าเราอินกับ2ตัวละครนี้มากขึ้นอะไรจะเป็นบททดสอบของตัวละครนี้ตรงไหนที่ทำให้เรื่องมันมีแง่มุมหรือมันมีความแบบไดนามิกของเรื่องมากกว่านี้ตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจรู้สึกว่าตอนเนี้ยเรารู้แล้วเปิดตัวมาน่าสนใจแต่เรารู้เลยว่าตัวละครมันรักกันแน่ๆเพราะมันเป็นโซลเมตของกันมันเป็นคู่กันแล้วระหว่างนี้แล้วต่อไปนี้มันจะน่าสนใจตรงไหนอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะรู้เหมือนกันนะต้องรอดูต่อไปคนที่ดู EP เราเนี่ยตอนนี้คิดว่าทุกคนรู้หมดแล้วแหละผมบอกพี่แฮมว่าพี่แฮมรอดูต่อไปนะฮะพี่เข้าใจนะครับแต่พี่เพิ่งมาดูเนาะพี่ก็อยากจะพูดในมุมนี้ด้วยเหมือนกันโอเคทีนี้เรื่องของแสงใต้พอแล้วจบไปก่อนประมาณนี้นะครับผมถือว่าเป็นคอนดิชันที่น่าสนใจที่จะได้ยินเสียงคนอื่นไม่ได้ยินเสียงคนอื่นตอนฝนตกนะครับผมแล้วเหมือนกับพี่โบก็น่าจะรู้เรื่องนี้นะพอเห็นฝนตกก็โอเครู้แล้วว่าแกไม่ได้ยินอะไรเงี้ยอีกคนนึงที่น่าสนใจคือใครครับผมอีกคนนึงที่เรื่องของตัวของน้องชายเขานะครับผมก็คือแสงเทียนแสงเทียนก็จะเปิดตัวละครมาแล้วว่าเขามีสิทธิ์จะคู่กับลมฝนเนาะต้องชมน้องเสือมากว่าน้องเสือเล่นอันนี้น่ารักมากเลยเล่นแบบน่ารักเล่นเป็นน้องเล่นเป็นน้องน้อยแล้วเป็นน้องที่กวนๆแล้วก็มีความน่ารักอยู่นะครับยิ่งเป็นฉากในห้องในร้านหนังสือเนี่ยที่พี่มาห้าวแล้วเหมือนกับแบบเขาตัวสูงกว่านิดนึงเนาะแต่เขาดูเป็นน้องมากแล้วเขาดูน่ารักมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเล่นแล้วแบบน่ารักดีแล้วก็จะมีความแบบอันนี้เป็นแบบสายซึนกับสายน่ารักกันแหละอยู่ด้วยกันนะครับตัวลมฝนเขาก็ดูซึนๆเงียบๆนะครับผมแต่ไม่รู้แอบชอบหรือเปล่านะไม่รู้ลมฝนแอบชอบตัวสองแสงเทียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะแกล้งกวนๆไปก่อนหรือยังไม่สนิทกันมากพอเพราะยังต่างคนต่างกวนใส่กันอยู่นะฮะก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงอันนี้จะเป็นเรื่องที่เราสึกว่าถ้ามันจะชอบกันก็ต้องชอบกันด้วยนิสัยชอบกันด้วยเรื่องราวแล้วมันจะมีความเป็นโซลเมตเหมือนกับผมพี่ชายเขาแล้วแล้วก็เรื่องของคนอื่นไม่แน่ใจเขาจะเล่าหรือเปล่าแสงเหนือกับแสงจันทร์อาจจะไม่ได้เอามาเล่านะครับแค่เป็นองค์ประกอบของเรื่องเฉยๆนะครับผมแล้วก็น่าจะมีประมาณ2คู่ที่เขาจะหยิบขึ้นมาเล่าถูกไหมครับคู่หลักของเราก็จะเป็นพัดกับแสงใต้แล้วก็ลมฝนกับแสงเทียนถูกไหมครับ2คนนี้2คู่ก็ต้องรอดูนะครับผมว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปใครดูนำไปอะไรเพิ่งสปอยนะเราดูไปเรื่อยๆพร้อมๆกันใหม่อีกรอบนึงนะครับผมเดี๋ยวพี่ดูเองไม่ต้องสปอยแต่จริงๆไม่ทันได้สปอยหรอกเพราะทุกๆคนที่มาคอมเมนต์น่ะตอนนี้ทุกคนมาคอมเมนต์น่ะพี่ดูจบ6 EP แล้วนะครับผมไม่เป็นไรไม่ต้องแต่ก็ไม่ต้องสปอยแล้วกันเอางี้เผื่อว่าคนอื่นเขามาดูพร้อมกับพี่นะครับผมเราจะได้ดูพร้อมกันแบบสนุกๆนะฮะโอเคงั้นประมาณนี้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับถือว่าเป็นการเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ได้ละมุนหัวใจอยู่นะมีความรู้สึกแบบดีรู้สึกอินรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่ามันเหมือนกับเรากำลังเลือกอยู่ว่าอาทิตย์นึงเราจะรีแอคเรื่องอะไรบ้างแล้วรู้สึกว่าเราก็รู้สึกเราเลือกถูกที่มารีแอคเรื่องนี้โอเคงั้นเดี๋ยวรอต่อใน EP ที่2แล้วกันครับผมชุดเดิมนะครับชุดนี้เลยนะครับไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับผมขอบคุณอีกครั้งแล้วฝากเจอกันใหม่ใน EP ที่2นะครับวันนี้พี่แฮปไปก่อนนะครับบ๊ายบาย